เคยสงสัยกันไหมครับว่าขับรถจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ชาร์จไฟกี่บาท more verses, make a wish for a purpose, purpose to สวัสดีครับหมอเกติครับวันนี้เราก็เอารถไฟฟ้ามาเพื่อจะทำการทดลองว่าขับรถจากกรุงเทพไปเชียงใหม่เนี่ยชาร์จไฟกี่บาทเริ่มต้นเนี่ยผมก็ชาร์จไฟจากโซลาร์เซลล์ที่บ้านนะตอนนี้มันก็ประมาณเกือบเที่ยงแล้วก็ชาร์จไฟตั้งแต่ช่วงเช้าแต่ว่ามันไม่ใช่ไฮสปีดนะมันเป็นไฟแบบช้าๆผมชาร์จแค่7 แอมป์เองเพราะว่าถ้าชาร์จเร็วกว่านี้นะครับเบรกเกอร์ตัดครับคือจะเอาปลั๊กพ่วงไปด้วยเพราะว่าไม่เคยขับรถไฟฟ้าจากกรุงเทพไปเชียงใหม่เราก็เลยแบบว่ากลัวถ้าเกิดเราหาที่ชาร์จไม่ได้จริงๆอ่ะอย่างน้อยเราเอาปลั๊กพ่วงไปเสียบบ้านใครสักคนหนึ่งเราไปต่อได้สัก 50-60 กิโลเมตรอย่างน้อยก็ถึงที่ซุปเปอร์ชาร์จเอาไปด้วยวันนี้เราไม่ได้เดินทางไปแค่คนนะฮะวันนี้เรามีโคไพลอตไปด้วยผู้ช่วยนำการเดินทางของเราในวันนี้อันนี้อยากให้ดูอะไรอันนี้ต่อ Apple CarPlay คือเอามือถือเสียบเข้ารถใช่ปะผมอยากจะไปเชียงใหม่มันจะให้เรียกว่าไปเลยขับไปเลยหรือว่าจะ add charging stop เพราะว่ามันบอกว่ามันต้องการชาร์จนะถ้าไม่ชาร์จไม่ถึงโอเคเพิ่ม charging stop แล้วมันก็จะบอกเลยเว้ยว่าเนี่ยเราต้องชาร์จ1 ครั้ง 2 ครั้งแล้วก็ไปถึงที่หมายแต่ละครั้งที่ถึงที่ชาร์จอะเราจะเหลือแบตเท่าไหร่แล้วก็ใช้เวลาชาร์จกี่นาทีเพื่อไปต่อโอเคพร้อมแล้วก็ start ไปกันเลยตอนนี้นะครับเราเพิ่งออกมาจากถนนใหญ่เราจะเริ่มนับตั้งแต่จุดนี้เป็นจุดเริ่มนะเพราะฉะนั้นเราจะมาร์กจุดเริ่มต้นว่าเราเริ่มแบตที่ 83% นะแล้วก็ตอนจบทริปเนี่ยเราจะชาร์จให้แบตมันกลับมาที่ 83% แล้วก็ระหว่างทางอ่ะชาร์จใช้เงินไปเท่าไหร่ก็แล้วแต่เราจะมาบวกกันโอเคไหมเข้าใจง่ายนะโอเคไปเชียงใหม่กันตอนนี้แบตเหลือ 53% ความตั้งใจของเราคือเราจะไปชาร์จปั๊มต่อไปที่แบตเตอรี่เหลือประมาณ 17% จริงๆมันมีให้เลือกให้มันเหลือแบบ 5% 6% แต่เราจะไม่เอาเรารู้สึกเสียวเกินไปอันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ผมทดลองใช้ตัว Pilot Assist ของรถคันนี้ด้วยก็คือขับรถแบบไม่ต้องจับเยอะขนาดนั้นใช้คนขับจริงๆแค่ประมาณ 25% อนาคตอาจจะนอนได้ก็ได้ครับไม่ได้เราต้องจับโอเค มันเรียกนครสวรรค์แล้วนะครับเลยอ่างทองมาโอเคครับถึงปั๊มที่มันเขียนว่า EV นะครับแบตเหลือ 42% แต่ว่าจะแวะพักนะครับเลยรู้สึกว่าไหนๆก็จะพักแล้วก็ลองเสียบชาร์จซะหน่อย LEX by EGAT นะฮะมันเป็นแบบ125 กิโลวัตต์ด้วยคือมันแรงมากแต่ผมยังไม่เคยชาร์จอ่ะก็เขาบอกว่าให้สแกน to charge เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะสแกนเพื่อจะลองดาวน์โหลดแอปพอเวลาเป็น charging station น่ะเราสามารถถอดอันนี้ออกมาแล้วมันจะชาร์จเร็วขึ้นแล้วเราจ่ายเงินเยอะขึ้นไหมก็น่าจะเยอะขึ้นนะพอเสียบปุ๊บแล้วเขาบอกว่าให้กด continue ในแอปเริ่มชาร์จแล้วจริงด้วยตอนนี้ 41% แล้วนะครับผมชาร์จไป1 บาทละตอนแรกแปลกใจเว้ยว่าทำไมมันให้ชาร์จตอนที่ยังไม่ได้ใส่บัตรเครดิตเพราะว่าใส่บัตรประชาชนเข้าไปแล้วแปลว่าเดี๋ยวเขามาตามตัวเข้าคุกเลยง่ายๆเลยถ้าเกิดใครที่แบบชาร์จแล้วไม่จ่ายตังค์พักกินก๋วยเตี๋ยวเรือครับผ่านมา14 นาทีแล้วนะไอแอปเนี้ยมันก็เจ๋งมากเลยอ่ะมันบอกว่ารถเราชาร์จไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วอ่ะตอนนี้ใช้ไป83 บาทแล้วนะครับเติมไปแล้ว 11.1 กิโลวัตต์เร็วมากชาร์จที่บ้านไม่มีทางได้เร็วขนาดเนี้ยที่บ้านอ่ะเราไม่มีหม้อแปลงที่มันสามารถดึงกระแสไฟได้เร็วขนาดนั้นสำหรับชาร์จรถ EV กระแสไฟต้องแรงมากๆน่าจะเร็วกว่าที่บ้านประมาณแบบ10 เท่าเพราะมันเหมือนแบบซุปเปอร์ชาร์จฟาชาร์จมากๆไฟมันเข้าไปแล้วนะครับตอนนี้ 19.69 หน่วยก็คือ20 หน่วยแล้วแหละถ้าเกิดชาร์จที่บ้าน20 หน่วยคูณ4ก็ประมาณ80 กว่าบาทอาจจะ90 บาทแต่ว่าตอนนี้ถ้าชาร์จกับ Charging Station แบบชาร์จเร็วนะก็คือ147 บาทเข้าไปแล้วใช้คำว่าเขาคิดค่ารีบแล้วกันรีบใส่ให้ก็คิดค่ารีบใส่หน่อยผ่านมา40 นาทีนะเราหยุดชาร์จขึ้นมาจาก40 กว่าตอนนี้มา80 กว่าแล้วคือไวมากหลังจากอันนี้ชาร์จเสร็จแล้วมันก็บอกว่าผมช่วยลดปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ไป18 กิโลกรัมจากการใช้ไฟฟ้าเมื่อกี้277 บาทกับชาร์จครั้งที่1โอเคไปดูกันต่อจังหวะเมื่อกี้เราขับมาแล้ว153 กิโลเมตรแล้วก็ใช้ไปเฉลี่ย 20.3 กิโลวัตต์ต่อ100 กิโลเมตรหน่วยมันใหม่ดีนะปกติมันจะเป็นแบบ100 กิโลเมตรเนี่ยใช้กี่ลิตรน้ำมันอันนี้มันเป็นกี่กิโลวัตต์แล้วคิดว่าจะแวะซื้อกาแฟซะหน่อยเริ่มง่วงแล้วเราก็เจอ EV Station ครับทุกคนมันไม่มาแอปมันไม่โหลดสรุปปั๊มเมื่อกี้ไม่ได้ชาร์จนะเพราะว่าแอปมันติดบั๊กเวลาติดบั๊กอะผมไปชาร์จEGATผมเต็มครึ่งนึงแล้วเนี่ยอุทัยธานีเขามีอะไรดังอ่ะจังหวัดเนี่ย
ตายอุทัยธานี ไม่ใช่ตายอรไทย โอเคครับถึงที่ชาร์จแล้วเริ่มแล้วโอ้แอปนี้ใช้ง่ายโอ้ขอบคุณนะฮะอีแกดครับคุณทำดีครับผมชอบมากครับจะบอกให้ฟังว่าในเมืองไทยเนี่ยเขามีสิ่งที่เรียกว่ากกพ.อยู่เป็นคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานซึ่งเขาจะสนับสนุนการเปลี่ยนผ่านด้านพลังงานในที่นี้เนี่ยเราใช้รถพลังงานไฟฟ้าใช่ไหมมันก็คือการเปลี่ยนผ่านด้านพลังงานจากพลังงานน้ำมันเป็นพลังงานไฟฟ้านั่นเองเขาไม่ได้กำหนดแค่ราคานะเขากำหนดมาตรฐานทุกอย่างเลยจนรวมไปถึงมาตรฐานจุดชาร์จและมาตรฐานหัวชาร์จอะไรอย่างเงี้ยเพื่อทำให้มันเป็นธรรมสำหรับทั้งผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขายไฟฟ้านั่นเองไม่ใช่ว่าใครๆแบบอยากจะเอาจุดชาร์จมาตั้งแล้วก็คิดราคาได้เลยมันไม่ได้นะถ้าเกิดเป็นแบบมีมาตรฐานอย่างเงี้ยต้องกำหนดโดยกกพ.ครับผ่านมา 47 นาทีแล้วพอเอาแค่นี้รอบนี้362 บาทครับรอบนี้คือชาร์จพลังงานมากกว่าด้วยเพราะว่าใช้เยอะโอเคไปต่อครับก็จะสังเกตได้ว่าผมไม่รอให้มันเหลือศูนย์นะแล้วผมก็ไม่เติมให้มันเต็มร้อยอ่ะมันมีข้อดี2อย่างเลยนะข้อดีที่1คือแบตไม่เสื่อมไวแต่ถ้าเกิดมันไม่ใช่รถของเราแล้วเราไม่แคร์แบตรอบล่ะทำไมเราถึงเลือกทำอย่างนี้อยู่ดีเพราะว่าจังหวะที่เราชาร์จสมมุติจาก0ไป80เนี่ยใช้เวลาน้อยกว่าจาก80ไป100ด้วยซ้ำอันนี้จึงเป็นวิธีการบริหารเวลาที่มีอยู่ให้คุ้มค่ามากกว่าเพราะฉะนั้นสาเหตุเดียวที่ผมจะชาร์จให้เต็มร้อยเนี่ยอาจจะผมอยู่บ้านแล้วมันมีปลั๊กเสียบเราก็เสียบข้ามคืนไปเราก็ไม่เสียเวลาอะไรนี่เรานอนอยู่แต่ในจังหวะที่เราเดินทางข้ามจังหวัดแบบเนี้ยทุกนาทีมันมีค่าเราต้องบริหารการชาร์จยังไงให้ไฟฟ้าเนี่ยมันเข้ามาเก็บในแบตเตอรี่ได้ไวที่สุดวัวอร่อยอ่ะทำยังไงดีอ่ะ คุณรู้ไหมว่าตดวัวทำให้โลกร้อน ทำไงดีแต่วัวมันอร่อยตอนนี้ผมเหลืออีกประมาณ4ชั่วโมงมั้งที่ต้องขับต่อจะบอกทุกคนไว้ว่าเส้นเดินทางที่ผมใช้เนี่ยมันไม่ใช่แบบกรุงเทพตรงถึงเชียงใหม่เป๊ะๆเลยเพราะว่าผมมีการแวะครึ่งทางก่อนพักคืนหนึ่งเพราะฉะนั้นมันจะมีการแบบขับไปเซเว่นไปกินข้าวแวะเข้าโรงแรมอะไรเงี้ยบวกไอ้พวกนี้ไปนะประมาณ50กิโลเมตรนะครับก็รัวไว้แล้วกันเดี๋ยวใครจะบอกว่าทำไมพี่บอกขับไปเชียงใหม่มันไกลกว่าปกติอะไรอย่างงี้โอเคครับเดินทางต่อครับตอนนี้แบตเหลือ 49% ความคาดหวังนะคือกินกาแฟเสร็จได้80แล้วไปต่อเลยชิวๆไม่เอามากอันนี้เดียวพอตอนนี้มีคนต่อคิวชาร์จกัน3คันเรากำลังมางงๆกับชาร์จกันอยู่พร้อมกันน้องเออร์เรอร์ น้องเออร์เลอร์รถเราเออร์เลอร์อ่ะจะชาร์จไฟต้องแย่งกันนะฮะผมได้ประสบการณ์นั้นเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราอยู่ใน PEA นะครับนี่เอาวะปั๊มเมื่อกี้แบบแย่งกันมากอ่ะประมาณ5คันแต่อันนี้ไม่มีคนเลยวิธีใช้งานให้คุณสแกน QR Code ตรงนี้นะฮะข้อที่น่าสนใจคือที่นี่ค่าไฟถูกกว่าเมื่อกี้อันนี้ผมชาร์จ 6.9 บาทต่อหน่วยแล้วที่น่าสนใจคือของอันเนี้ยมันไม่เหมือนกับอันอื่นคือคุณสามารถเสียบชาร์จจนเสร็จคุณก็ไปจ่ายตังค์หลังชาร์จเสร็จอันนี้คือต้องเติมตังค์เข้าไปก่อนโอเคครับตอนนี้เราชาร์จมาประมาณครึ่งชั่วโมงละเราได้มาประมาณ10 กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองอย่างที่เราชาร์จมาก่อนหน้านี้ของ Alexa นั่นน่ะเส้นของมันน่ะสามารถส่งไฟฟ้าได้125แต่ว่าณตอนเนี้ยที่เราชาร์จอยู่เนี่ยมันส่งได้25กิโลวัตต์นี่คือกำลังไฟฟ้าต่างกันเป็นร้อยเลยเหรอเข้าใจปะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรานั่งชาร์จตรงเนี้ย5นาทีอ่ะถ้าเราไปนั่งตรงนู้นอ่ะเราใช้เวลาแค่1นาทีนี่คือสาเหตุที่เขาราคาถูกกว่าบาทนึงแต่ว่ากำลังไฟฟ้ายิ่งส่งเร็วอ่ะยิ่งมีราคาที่สูงขึ้นคือถามว่าตอนนี้เรามีแบตเพียงพอที่จะไปเชียงใหม่ไหมคำตอบคือไม่มีถ้าเกิดเราจะขับตรงนี้ไปถึงเชียงใหม่แบตเราติดลบก็คือเราจะตายกลางทางเพราะฉะนั้นอ่ะเราก็เลยหาสถานีระหว่างทางตรงนี้ไปเชียงใหม่ว่ามันมีตรงไหนไหมปรากฏว่ามันมีเพียงพอกับแบตที่เรามีอยู่แล้วก็เลยถ้างั้นออกได้เลยไม่จำเป็นต้องอยู่ชาร์จต่อเพื่ออะไรที่เติมไป200เมื่อกี้ยอดคงเหลือ104 บาทแปลว่าเราใช้ไป96 บาทไปต่อครับโลกอนาคตที่ทุกคนใช้ EV เขาก็จะคำนวณกันอย่างนี้แหละเราจะเริ่มคำนึงถึงพลังงานในถังเรามากขึ้นแต่คิดว่าตอนที่น้ำมันมันมาใหม่ๆในโลกใบนี้เขาก็คงคิดกันนะว่าจะเดินทางไปเชียงใหม่ต้องแปะจอดเติมปั๊มน้ำมันที่ไหนบ้าง
รู้หรือเปล่าว่าประเทศไทยอ่ะเขามีแผนการที่จะเป็นกลางทางคาร์บอนหรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่าคาร์บอนนิวทรัลิตี้ในปี 2050 อธิบายง่ายๆก็คือว่าใครปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปเท่าไหร่อ่ะก็ต้องดูดซับกลับมาเท่านั้นเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องแค่ของภาครัฐเท่านั้นนะครับหรือว่าเอกชนเท่านั้นแต่ว่ามันเป็นเรื่องของบุคคลด้วยเพราะฉะนั้นทุกคนสามารถร่วมด้วยช่วยกันทำได้เพื่อที่ให้มันเกิดขึ้นภายในหรือก่อนปี 2050 ได้ก็จะดีมากเลยเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับผมก็จะร่วมทำไปด้วยกันเหมือนกันสำหรับประเทศไทยนะครับทางกกพ.คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานเนี่ยจึงสนับสนุนให้ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกภายในภาคพลังงานผ่านนโยบาย 4D1E 1. Decarbonization 2. Digitalization 3. Decentralization 4. Deregulation และ Electrificationเติมเรียบร้อยแล้วนะครับก็เติมไปทั้งหมด35กิโลวัตต์อาวแล้วก็ใช้เงินไปโดยประมาณ263 บาทคือครับไปต่อกันได้เลยสิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากๆของรถ EV เนี่ยก็เป็นเรื่องของเสียงนะครับเสียงเนี่ยเบามากเบาจนหมาหลับเลยนะครับมันไม่มีการสตาร์ทเครื่องเหมือนรถสันดาปทั่วไปอ่ะสุดยอดชอบมากๆนี่ว้าวถึงแล้วครับเชียงใหม่แล้วก็เข็นหมาลงน้ำไปเลยเดียวสิ่งที่กกพ.เขาพยายามผลักดันนะครับมันไม่ใช่แค่เรื่องของภาครัฐไม่ใช่แค่เรื่องของผมคนเดียวแต่มันเป็นเรื่องของทุกคนทุกชีวิตทุกลมหายใจนะครับเอาจริงๆมันใกล้ตัวมากๆเพราะตอนนี้เราเข้าสู่สภาวะโลกเดือดแล้วนะครับมันเกินโลกร้อนไปแล้วเป็นหน้าหนาวที่ไม่หนาวและหน้าร้อนที่ร้อนมากผลกระทบเนี่ยมันมีให้เห็นให้สัมผัสกันอยู่แล้วมาช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆที่อยากบอกต่อนะครับก็คือโครงการ Now is your turn เขามีป้ายที่ใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์นะครับความน่าสนใจคือพลังงานไฟฟ้าที่ใช้ในป้ายเป็นพลังงานสะอาดเพราะมาจากพลังงานแสงอาทิตย์ใช้แผ่นโซลาร์เซลล์เขามีกิจกรรมเกมสนุกๆให้ทุกคนสามารถเรียนรู้ทำความเข้าใจข้อมูลเกี่ยวกับพลังงานสะอาดด้วยนะครับจะมีที่ไหนบ้างสแกน QR Code ด้านล่างนี้เพื่อดูข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยกดติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Page Now is your turn เริ่มเปลี่ยนอนาคตเพื่ออากาศและโลกของเราความแรงชาร์จตอนนี้นะครับ117กิโลวัตต์คือแรงมากใน1ชั่วโมงจะสามารถชาร์จเข้าไปได้ประมาณ500กิโลเมตรนี่ครับทุกคนในขณะที่ภาพผมกำลังซักอยู่นะตอนนี้ลด 78% แล้วเฮ้ยมันถูกต้องว่ะตอนนี้ผมชาร์จเสร็จแล้วนะคือมันยังไม่เต็ม 100% หรอกแต่ว่าตอนเริ่มต้นทริปนี้แบตอยู่ที่ 83% ตอนนี้แบตก็กลับมาอยู่ที่ 83% แล้วอาจจะเกินมานิดหน่อยเป็น 84% เพราะว่ามันชาร์จเร็วมากนะครับกดสต็อปไม่ทันอ่ะเดี๋ยวเรามาดูราคากันดีกว่าชาร์จไปทั้งหมด 367.87 บาทนะครับนี่ได้มาแล้วข้อสรุปของคำถามที่เรามีในคลิปนี้ว่าขับจากกรุงเทพมาเชียงใหม่โดยใช้ไฟฟ้า 100% เนี่ยแต่ผมแบบแอบแวะข้างทางค่อนข้างเยอะนะรวมทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ย 1,372 บาท Now you know นะครับการที่คุณขับรถไฟฟ้าจากกรุงเทพมาเชียงใหม่เนี่ยโดยที่มีแวะข้างทางปะปายจะใช้เงินประมาณเท่าไหร่คุณก็ไม่จำเป็นต้องไปทำเองแล้วครับนอกจากคุณจะมาเที่ยวเชียงใหม่โดยใช้รถไฟฟ้าก็เป็นทางออกที่ดีมากแล้วก็ผมทำแล้วว่ามันพิสูจน์ว่าทำได้แล้วก็สนุกมากเลยนะครับแล้วถ้าชอบคลิปนี้ขอคุณที่กดแชร์ไลค์ subscribe ไปขับรถไฟฟ้าไปเที่ยวในประเทศที่ไหนก็ที่คุณอยากไปนะครับแล้วเจอกัน